голословные обвинения, например, в адрес России, что мы якобы собираем террор. สำนักข่าว AFP RT และรอยเตอร์รายงานว่าประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำรัสเซียแถลงผลงานประจำปีต่อสภานิติบัญญัติแห่งชาติในวันพฤหัสบดีที่ศูนย์การประชุมกอสตินิดอร์ในกรุงมอสโกก่อนการเลือกตั้งประธานาธิบดีของประเทศเพียง2 สัปดาห์โดยปูตินปราศัยยาวนานถึง2 ชั่วโมง 6 นาทีปูตินได้ยกย่องและชื่นชมความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของประชาชนท่ามกลางสงครามกับยูเครนซึ่งย่างเข้าสู่ปีที่ 3 แล้วปูตินยังคงเน้นย้ำว่าปฏิบัติการทางทหารของรัสเซียในยูเครนซึ่งเปิดฉากเมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2565 มีเป้าหมายเพื่อพิทักษ์อธิปไตยและความมั่นคงของชาติและการปกป้องชาวรัสเซียผู้รักมาตุภูมิทุกคนขณะเดียวกันกำลังพลทุกนายของรัสเซียซึ่งอยู่ในสมรภูมิจะเดินหน้าปฏิบัติการด้วยความมุ่งมั่นจนกว่าจะได้รับชัยชนะและยืนยันว่ากองทัพรัสเซียกำลังรุกคืบยูเครนจากรอบทิศทางช่วงหนึ่งปูตินเตือนชาติตะวันตกว่าหากส่งทหารมาร่วมรบที่ยูเครนจริงชาติตะวันตกก็กำลังเรียกร้องความเสี่ยงที่จะทำให้เกิดสงครามนิวเคลียร์ขึ้นมาจริงๆพร้อมกับตำหนิว่าแผนการแต่ละอย่างที่ชาติตะวันตกคิดขึ้นมาล้วนยั่วยุให้รัสเซียมีความคิดที่จะนำอาวุธนิวเคลียร์ออกมาใช้ทั้งสิ้นและหากเป็นเช่นนั้นก็จะหมายถึงความหายนะของมวลมนุษยชาติปูตินยังกล่าวด้วยว่าชาติตะวันตกควรตระหนักได้แล้วว่ารัสเซียมีอาวุธประสิทธิภาพสูงที่สามารถยิงไปไกลและโจมตีเป้าหมายในดินแดนของประเทศคู่อริได้จริงๆคำเตือนของปูตินเกิดขึ้นหลังจากที่ประธานาธิบดีเอ็มมานูเอลมาครงของฝรั่งเศสเสนอให้ชาติสมาชิกนาโตส่งทหารตะวันตกไปยังยูเครนแต่ผู้นำยุโรปหลายคนปฏิเสธข้อเสนอดังกล่าวอย่างรวดเร็วทั้งนี้ปูตินยังเผยแผนสำหรับการพัฒนาอนาคตของประเทศตลอดจนเป้าหมายเชิงกลยุทธ์ซึ่งส่วนใหญ่มุ่งความสนใจไปที่ประเด็นภายในประเทศพร้อมประกาศโครงการระดับชาติใหม่5 โครงการรวมถึงโครงการริเริ่มเศรษฐกิจและสังคมอื่นๆด้วยสำหรับไฮไลท์บางส่วนจากคำปราศัยของปูตินมีดังนี้ 1. รัสเซียจะเอาชนะความพยายามที่ถูกจำกัดปูตินระบุว่ารัสเซียได้พิสูจน์แล้วว่าสามารถแก้ไขปัญหาและความท้าทายที่ยากที่สุดในขั้นต่อไปรัสเซียยังคงต้องปกป้องเสรีภาพอนุรักษ์ประวัติศาสตร์และประเพณีพัฒนาสถาบันประชาธิปไตยและปกป้องอธิปไตยของตนไม่ยอมให้ใครเข้ามาแทรกแซงกิจการภายในของประเทศได้ 2. ศักยภาพทางทหารของรัสเซียความสามารถในการรบของรัสเซียเติบโตขึ้นอย่างมากในช่วงหลายปีที่ผ่านมาด้านกองกำลังนิวเคลียร์ทางยุทธศาสตร์ของประเทศก็ได้รับการปรับปรุงให้ทันสมัยด้วยเทคโนโลยีความเร็วเหนือเสียงล่าสุดและรัสเซียจะยังคงติดตั้งอาวุธที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นต่อไป 3. การเจรจากับสหรัฐรัสเซียจะยังคงเปิดกว้างสำหรับการเจรจากับสหรัฐในประเด็นเสถียรภาพทางยุทธศาสตร์แต่สหรัฐมีแต่ความน่าซื่อใจคดนอกจากนี้ชาติตะวันตกก็กำลังพยายามดึงรัสเซียเข้าสู่การแข่งขันด้วยอาวุธ 4. ภัยคุกคามของนาโตปูตินระบุจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องเสริมสร้างกองกำลังของรัสเซียตามแนวชายแดนตะวันตกเพื่อต่อต้านภัยคุกคามจากการขยายตัวของนาโตชาติตะวันตกก่อให้เกิดความขัดแย้งในยูเครนตะวันออกกลางและภูมิภาคอื่นๆของโลกและยังประกาศว่ารัสเซียตั้งใจที่จะโจมตียุโรป 5. บลิกส์และการผูกขาดที่ล่มสลายรัสเซียมุ่งมั่นที่จะรวมความพยายามของโลกเป็นหนึ่งเดียวกันในขณะที่ความท้าทายทางเศรษฐกิจระดับโลกครั้งใหม่เกิดขึ้นท่ามกลางการล่มสลายของการผูกขาดในอดีตของชาติตะวันตกขณะนี้กลุ่ม G7 เริ่มล้าหลังกว่าประเทศบริกส์ในด้านส่วนแบ่งของ GDP โลกแล้ว 6. 5 โครงการระดับชาติโครงการแรกชื่อว่าครอบครัวจะมุ่งเน้นไปที่การเพิ่มอัตราการเกิดและปรับปรุงคุณภาพชีวิตของครอบครัวที่มีลูกหลังเผชิญกับอัตราการเกิดที่ลดลงพร้อมเสนอสิทธิประโยชน์เพิ่มเติมเช่นการลดหย่อนภาษีสำหรับครอบครัวที่มีลูกหลายคนโครงการต่อไปคือเยาวชนของรัสเซียและบุคลากรโดยจะมุ่งเน้นไปที่การศึกษาและการจ้างงานเพื่อรักษาอนาคตของประเทศโครงการชีวิตที่ยืนยาวมีเป้าหมายที่จะเพิ่มอายุขัยเฉลี่ยในรัสเซียเป็นอย่างน้อย78 ปีภายในปี 2030 ด้วยการสร้างคลินิกดูแลสุขภาพเพิ่มเติมและลดหย่อนภาษีสำหรับผู้ที่ตรวจสุขภาพประจำและโครงการที่ 5 คือเศรษฐกิจข้อมูลจะมุ่งเน้นไปที่การลงทุนประมาณ700 พันล้านรูเบิลในอีก 6 ปีข้างหน้าเพื่อสร้างแพลตฟอร์มดิจิทัลในทุกภาคส่วนของเศรษฐกิจและขอบเขตทางสังคม
มาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ